พายุฝนฟ้าคะนองจัดหนักแรงเกินคาดระวังหลังคาปลิวติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้ค่ะสำหรับพายุฤดูร้อนจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้23กุมภาพันธ์เป็นต้นไปมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บและฟ้าผ่าโดยเริ่มจากภาคอีสานก่อนส่วนภาคอื่นๆคิวต่อไปพรุ่งนี้เสี่ยงหลายจังหวัดระวังไว้ก่อนโปรดติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไป